นี่ครับเปเล่ครับเขาบอกว่าคนขับชื่อเปเล่ครับในคลิปที่แล้วนะครับโอ้เหยียบไม่ขึ้นนะคือดูว่าไอ้น้องเอ็กนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวขับเองเลยครับโอ้นี่ฮะอินโดอเมริกาครับนี่ฮะทีมงานกินทิปนะครับผมนี่เป็นงานกุดบ่อครับราคาเป็นเองนะคุยได้ครับสนใจติดต่อครับกินทิปนะครับติดต่อผ่านผมได้ครับสนใจครับรับคุณล้อนาดีกุดบ่อนะครับนี่จับสวยมากครับเดี๋ยวมาดูว่าเปเล่ครับครับอยู่ข้างไหนว้าราบอลมันลองเทสลองอาทิตย์ตัวน่ะจึงออกมาตัวกินท่านี่ด้วยนะดิเจ็ดอ๋อน่าไม่เรื่อยตัวฮะไม่เรื่อยเดินลุยตีที่ไว้จุดเดี๋ยวใส่เด้งเลยสุดปราบตีสุดไปสุดไรเลยสุดไรนี่เจ็บขาครับไอ้น้องกับแพนครับนี่ฮะมากับเปเล่ครับผู้ช่วยคนขับครับเมื่อกี้ผู้ช่วยคนขับคลิปที่แล้วครับโอ้เหยียบไม่ลั่นครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ฮะจะลั่นหรือเปล่าแหมมิชลินนอนก่อนเลยครับแต่มิชลินจะง่วงครับ210นี่เป็นที่นิยมมากครับตอนนี้นิยมจริงๆครับแรงด้วยครับแรงจัดจริงๆครับผมก็ไปหาเหมือนกันนะครับพอดีช่วงไปหาครับผมไม่เจอนะครับไปเจอโรโบคอป240เลยเอาโรโบคอปนะครับเป็นที่น่าเสียดายมากครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอีซูซูราคาก็ต่างกันอยู่ครับเดี๋ยวดูครับตาเป้าดูครับเกียร์เลยเจือนตามไม่เบาโอ้ตามโอ้ไอเธอจ้าเอ็กโอ้อิวกี้เลยโอ้ยพูดจิ๋วโอ้ม้วนกันมือหนึ่งไม่มาครับโอ้ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้ครับโอ้สั้นๆนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ